그래서 그냥 모든 걸 다 힙합하기를 말할 수 있어? อย่างนี้คือพูดแบบฮิปฮอปได้เลยใช่ไหม I love you always. Yo, I love you guys always. Thank you. Shout out to all you guys. 근데 저쿤 버전 한번 보고 แต่ 싶어요. ว่าอยากดูเวอร์ชั่นของคุณนะคะ 여러분 힙합 쿤 보고 싶어요? อยากดูฮิปฮอปไหมครับ 그러면 그냥 컴퓨터 ภาษาอังกฤษแล้วเราเอาเป็นภาษาจีนยังอีกรอบหนึ่ง Please enjoy the show tonight. 어려운데요, 이거? อันนี้ยากนะ 저는 한 사람 아니에요. เราไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนฮิปฮอปนะ งั้นเป็น나 이 정도밖에 안 돼요. ได้เท่านี้อะครับ 예. 오케이, 고생했다. 무슨 뭐 많이. 오케이. ยังไงเหรอ Yo, what's up, pretty? Are you ready? I love you. Make some noise. 하나 오늘 혹시 할 수 있을까요? ถ้าอย่างนั้นนะพวกเราก็รอดูคุณเวอร์ชั่นแบบฮิปฮอปได้ใช่ไหมคะ 제가 오늘 프리퀀시에서 열심히 할게요. เดี๋ยวผมจะตั้งใจทำในเพลงฟรีควนซี่นะครับ 근데 태형도 오랜만에 집에 왔죠? แต่ว่าพี่เทนก็ไม่ได้กลับมาไทยมานานแล้วใช่ไหมครับ นานครับ 또리 만났어요. ฮะ 또리. 또리 어제 봤어 어제 봤어요? เมื่อวานก็เจอ เมื่อวานไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ไปเจอโตรี่ครับ 나도 또리 보고 싶어. ผมก็อยากเจอตัวนี้นะ 이따가 데려와요. เดี๋ยวพามาเจอ เพราะตอนอยู่เกาหลีเนี่ยก็มีงานอะไรก็มีน้องโตรี่ไปงานทำด้วยครับตอนที่เราถ่ายมิวสิกเย็นอะไรคือไฮไฟฟ์เนาะไฮไฟฟ์มันนะ 근데 똘이 없었어. คือแต่โตรี่สุด 없어. 그때부터 있었어? น่าจะตอนเพลงไฮไฟปะครับที่มีตัวนี้อะค่ะ ครับโอเค 네, 그리고 혹시 여러분 우리 새로운 티저 봤어요? แล้วก็ทุกคนได้ดูทีเซอร์ใหม่ของพวกเราไหมคะ 트레이너 원 많이 기대하죠? ทุกคนรอติดตามอยู่ใช่ไหมคะ 그 스위치업도 템po 같이 불러야 돼요, 나중에. เดี๋ยวค่อยต้องร้องตามด้วยกันนะครับ 한번 예시해주세요. So take it slow, all of it slow. Come on, let's go. Switch up the tempo. 같이 안 했어요. ไม่ได้พร้อมกันนะครับ 같이 안 했어. ยังไม่ได้ร้องเหรอครับ 그냥 우리 한 번 더 해볼게요. ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะคะ Don't take it slow, all of it slow. Come on, let's go. 오케이! 오케이. 이 정도만 나면 돼. 어쩔 수 없어요. 이제 ประมาณ 노래 นั้นก็หมดแล้วอะครับ อาจริงโตรี่หนาวจัง แต่ก็เพราะว่าเพลงเรายังไม่ออกมานะครับ 오늘 11월 이제 3일 남았어. 3일 남았어. 5일? 3일. 아 3일 ตอนนี้เหลืออยู่อีก 3 วันเท่านั้นนะคะ 4번. 3번 내일 모레 나오는 거죠? เพลงจะออกมาลืนนี้ใช่ไหมคะ 예 예. 템포 오늘 6일이잖아요. 맞아 여기 맞다 얘기했어 미안해 여기 플래시. 요 what's up 셔틀? 네. 이제 진짜 마지막 곡 해야 되는 시간입니다. แล้วก็ถึงเวลาต้องร้องเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ 마지막 곡은 เพลงสุดท้ายก็คือ 세다이